มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณมาสนุกกับการเพาะต้นอ่อนทานตะวันเอาไว้รับประทานกันที่บ้านวิธีการก็ไม่ยุ่งยากใช้เวลาเพียงแค่7 วันก็พร้อมจะนำมาประกอบอาหารกันได้แล้วสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้จบลงและอยากจะลองเพาะต้นอ่อนทานตะวันด้วยตัวเองดูบ้าง EP นี้ทางช่องก็มีเมล็ดทานตะวันมาแจกให้ลองนำไปเพาะกันเองที่บ้านติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ในวิดีโอนี้นะครับต้นอ่อนของพืชหรือไมโครกรีนเป็นอาหารที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณค่าและอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายปัจจุบันกระแสของการทำเกษตรแบบอินทรีย์และอาหารคลีนทำให้ผักไมโครกรีนได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นพืชที่นิยมนำมาเพาะเป็นผักไมโครกรีนได้แก่ข้าวกล้องงอกจากการเพาะเมล็ดข้าวกล้องถั่วงอกจากการเพาะเมล็ดถั่วเขียวถั่วงอกหัวโตจากการเพาะเมล็ดถั่วเหลืองและผักโตเมียวจากการเพาะเมล็ดถั่วลันเตาเป็นต้นการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนั้นมีขั้นตอนที่ง่ายๆแทบไม่ต้องการเอาใจใส่อะไรเป็นพิเศษเลยต้องการเพียงแค่ความชื้นและแสงแดดเพียงเล็กน้อยก่อนการเก็บเกี่ยวเท่านั้นโดยจะเก็บเกี่ยวในช่วงของการเป็นต้นอ่อนที่มีใบเลี้ยง2 ใบการปลูกผักไมโครกรีนมีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนและใช้พื้นที่น้อยทั้งยังไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงศัตรูพืชรวมถึงยังสามารถเพาะแบบไร้ดินได้อีกด้วยที่สำคัญคือใช้เวลาในการเพาะเพียงแค่7 วันก็สามารถเก็บมารับประทานกันได้เลยต้นอ่อนทานตะวันเป็นไมโครกรีนอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากและมีวางจำหน่ายตามตลาดสดและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนิยมนำมารับประทานสดเป็นเครื่องเคียงหรือนำไปปรุงสุกได้หลากหลายเมนูต้นอ่อนทานตะวัน85 กรัมจะให้พลังงานอยู่ที่45 กิโลแคลอรี่โดยจะเป็นพลังงานจากไขมัน35 กิโลแคลอรี่เนื่องจากต้นอ่อนของทานตะวันจะมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดียวซึ่งไขมันที่อยู่ในต้นอ่อนทานตะวันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นไขมันชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่จะช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนอกจากนี้ยังมีคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์โปรตีนแคลเซียมและธาตุเหล็กสูงอีกด้วยสารอาหารอีกชนิดที่พบในต้นอ่อนของพืชไมโครกรีนคือกาบาซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคอ้วนช่วยบำรุงเซลล์สมองลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ช่วยบำรุงผิวบำรุงสายตาและป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงช่วยชะลอความแก่ชราได้อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะต้นอ่อนทานตะวันเมล็ดทานตะวันกระถางสำหรับเพาะเมล็ดผ้าขาวบางหรือผ้าขนหนูสำหรับบ่มเมล็ดดินปลูกชนิดละเอียดทั้งนี้เมล็ดทานตะวันที่จะนำมาเพาะแนะนำให้ซื้อจากร้านขายเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะจะดีกว่าที่ซื้อขายตามร้านอาหารสัตว์นะครับเพราะจะได้เมล็ดที่ค่อนข้างใหม่ทำให้มีอัตราการงอกที่สูงที่นิยมนำมาเพาะมีด้วยกัน2 สายพันธุ์คือทานตะวันเมล็ดสีดำมีเมล็ดขนาดกลางสีดำต้นอ่อนที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีลำต้นหนาแต่ความยาวจะน้อยกว่าเมล็ดลายความหนาของใบมากกว่าเมล็ดลายเมื่อนำไปเพาะสำหรับเป็นต้นแม่พันธุ์จะให้เมล็ดที่มากกว่าทานตะวันเมล็ดลายจะมีเมล็ดยาวลีขนาดใหญ่กว่าเมล็ดสีดำ
มีลายคาดที่เมล็ดเห็นชัดเจนเมื่อนำไปเพาะจะให้ต้นอ่อนที่มีลำต้นยาวกว่าเมล็ดสีดำใบยาวหลีหากนำไปเพาะเป็นแม่พันธุ์เพื่อเก็บเมล็ดจะให้ผลผลิตเมล็ดที่น้อยกว่าเมล็ดสีดำทั้งนี้เมล็ดทานตะวันทั้งสองแบบในจำนวน1กิโลกรัมเมื่อนำไปเพาะก็จะได้ปริมาณต้นอ่อนในปริมาณที่ใกล้เคียงกันคือ6-13กิโลกรัมขั้นตอนในการเพาะต้นอ่อนทานตะวันขั้นตอนแรกให้นำเมล็ดทานตะวันแช่ในน้ำไว้1 คืนจะสังเกตเห็นว่าเมล็ดเริ่มพองและมีขนาดใหญ่ขึ้นขั้นตอนที่2บ่มเมล็ดขั้นตอนนี้ให้นำเมล็ดที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วมาห่อด้วยผ้าชุ่มน้ำเพื่อบ่มเมล็ดเรียกรากต่ออีกเป็นเวลา2 วันเสร็จจากขั้นตอนนี้เราจะเห็นรากเล็กๆของต้นกล้าเริ่มแทงออกมาชัดเจนขั้นตอนที่3เรียกรากนำเมล็ดที่ผ่านขั้นตอนการบ่มรากมาโรยให้ทั่วกระถางปลูกที่ใส่ดินเตรียมเอาไว้แล้วพยายามเกลี่ยให้เมล็ดกระจายทั่วกระถางอย่าให้วางซ้อนกันจากนั้นโรยดินกลบเมล็ดบางๆอีกครั้งขั้นตอนที่4ทับหน้าดินขั้นตอนนี้จะใช้เวลา2 วันโดยทำต่อจากขั้นตอนที่3ได้เลยวิธีการให้นำผ้าชุ่มน้ำมาปิดที่หน้าดินที่เราโรยเมล็ดเพาะลงไปจากนั้นนำกระถางขนาดเดียวกันมาซ้อนทับลงไปและหาของที่มีน้ำหนักมากดทับเอาไว้วางไว้ในที่ร่มและให้น้ำทุกวันในช่วงเช้าหลายๆคนคงมีคำถามตามมาว่าทำไมต้องกดทับต้นกล้าเอาไว้ในขั้นตอนนี้เหตุผลหลักคือต้องการให้รากของเมล็ดแทงกลับลงไปในดินไม่ให้ลอยเหนือดินปลูกซึ่งอาจจะทำให้รากของต้นกล้าแห้งและตายได้และอีกเหตุผลคือเป็นการบังคับให้ต้นกล้าของเราเติบโตพร้อมๆกันอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือเป็นการถ่วงเวลาให้เมล็ดที่งอกรากเร็วกว่ารอเมล็ดที่งอกรากช้าเพื่อที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งโตไปพร้อมๆกันนั่นเองทั้งนี้หากเราปล่อยให้ต้นกล้าโตตามธรรมชาติเมล็ดที่งอกออกมาก่อนก็จะเติบโตเร็วและแย่งสารอาหารทำให้ต้นที่งอกทีหลังอ่อนแอแข็งแกร่งไม่สมบูรณ์หรืออาจจะเน่าตายได้และที่สำคัญวิธีนี้จะทำให้เราได้ต้นกล้าที่มีขนาดไล่เลี่ยกันสวยงามและน่ารับประทานขั้นตอนที่5ยืดต้นเมื่อครบกำหนดทับหน้าดินให้นำกระถางและผ้าที่วางทับเอาไว้ออกจะเห็นได้ว่าต้นกล้าจำนวนมากพร้อมที่จะเติบโตจากนั้นให้นำกระถางเพาะต้นกล้าของเราไปวางไว้ในภาชนะที่มีทรงสูงปิดปากภาชนะนั้นด้วยถุงดำเจาะรูเล็กๆขนาดประมาณ1 เซนติเมตรแค่พอให้แสงเข้าไปได้ตั้งไว้ในที่ร่มเป็นเวลา2 วันขั้นตอนสุดท้ายเมื่อครบกำหนดให้เปิดถุงดำออกแล้วนำต้นกล้าทานตะวันของเราไปวางรับแดดอ่อนๆในตอนเช้าหรือใต้ตะข่ายพรางแสงเป็นเวลา 4-6 ชั่วโมงขั้นตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าใบของต้นอ่อนทานตะวันจะเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองมาเป็นสีเขียวเข้มขึ้นห้ามนำต้นอ่อนทานตะวันของเราไปวางรับแดดแรงโดยตรงนะครับเพราะต้นอ่อนของเรายังไม่เคยเจอแดดมาก่อนหากเรานำไปวางกลางแดดร้อนๆช่วงเที่ยงหรือบ่ายก็จะทำให้ต้นกล้าของเราเฉาตายได้ส่วนการตัดมาบริโภคควรรดน้ำให้ชุ่มก่อนตัด4 ชั่วโมงเพื่อให้ต้นอ่อนได้ดูดน้ำทำให้ต้นแข็งแรงใช้กรรไกรตัดชิดที่โคนต้นนำมาล้างก็พร้อมทานสดได้เลย
ต้นกล้าที่เพาะไม่ควรทิ้งไว้นานจนเริ่มแตกใบแท้นะครับเพราะจะทำให้ผักเริ่มเหนียวและมีรสชาติที่เปลี่ยนไปสำหรับใครที่อยากจะลองเพาะต้นอ่อนทานตะวันเอาไว้ทานเองที่บ้านเหมือนในวิดีโอนี้ทางช่องก็มีเมล็ดมาแจกกันหากสนใจก็เข้าไปอ่านรายละเอียดที่ช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ